เงอะมาได้ยังไงโอเคสวัสดีค่ะวันนี้นะคะรายการนี้เนี่ยคือไม่ใช่รายการย่อวันนี้นะคะตากล้องนะคะคือโทรศัพท์คุณออฟจ้า เปิ้ลบะหมี่เปิ้ลบะหมี่บะหมี่โอเคค่ะต่างคนต่างอ่านนะคะ เนาะ งอนกค่ะนกค่ะ ไหน นกคือองค์เท้าคุณนกก็เป็นนกงอแต่นี่แหละอ้าวไอ้สัตว์ไปไหนเนี่ยเหี้ยรถลาวกาวไอ้เหี้ยดูเสื้อผมโคตรลาวกาวเลยเอาไปดิดูโคตรลาวกาวครับผมพี่น้องสุดยอดเสื้อผม ใช่แล้วค่ะโอเคค่ะเอาไปเลย นี่ก็ซอยบ้านผมเนาะแล้วก็น้องสาหร่ายคนนี้นะครับแต่ชื่อที่เขาเรียกกันชื่อสาหร่ายเนาะ ใช่ค่ะ ครับผม แต่ก็จะเปลี่ยนชื่อในการทำ YouTube นะคะ แล้วเขารู้ว่าอยู่จังหวัดอะไร อะไรอ่ะนี่พวกผมอยู่เป็นคนเหนือนะครับผมคนเหนือเนาะ คนเหนือค่ะคนเหนือ คนเหนือจริงๆไม่ได้ประชด เสียงสูงโอ้ย ไม่ได้ประชดครับผมไม่เชื่อใช่ปะ ชิบหาย ไม่เชื่อใช่ไหมคนดูทางบ้านไม่เชื่อใช่ไหม มาได้ โอเคไปตามมาโอ้ยไอ้เหี้ยรถอีกแล้ว ไปตามให้เขาพูดใช่ไหม พูดเหี้ยอะไรดูป้ายทะเบียนรถสิครับผม โอเคนะคะ เฮ้ยวิ่งไปเซ็นเซอร์ไอ้ตรงเลขทะเบียนเลยเร็วๆไปปิดป้ายทะเบียนเขาไปเร็วเฮ้ยไม่ต้องเอารถอ้ายก็ได้เฮ้ยอะไรเฮ้ยเอารถอ้ายก็ได้ปะ อาหาพ่อง เนี่ยฮะคนภาคเหนือ อันนี้ก็บ้านเหนือนะคะ ลำปางเนาะแต่จริงๆผมคนเชียงราย ใช่ค่ะ เชียงรายครับผมเหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าไม่ได้เลยตุงนอ ต้องโทรของขวัญเลยเหรอ แต่แค่นี้แล้ว ไป เดี๋ยวนี้ เดินเล่นสิรถทีบ จักรยานอยู่ไหน เดี๋ยวเอาจักรยานก็ได้ครับผมขอแค่นี้เจอกันอีกรอบหนึ่งบ๊ายบาย เจอช่องใหม่นะคะ